สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมากับช่อง What People Say อีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายแปลกๆที่อาจทำให้ดูงงและกลายเป็นประสบการณ์ร้ายๆได้ถ้าเราไม่รู้ที่ยังมีอยู่บนโลกใบนี้กันครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยที่ประเทศไทยประเทศไทยเรานี้ห้ามพกไพ่เกิน120ใบในประเทศไทยไพ่เป็นของเล่นๆที่ไม่ใช่เล่นๆนะครับปัจจุบันการพนันในประเทศไทยยังไม่ได้เสรีถึงแม้จะมีบางการพนันที่ให้เล่นได้ภายใต้การควบคุมของรัฐซึ่งไม่ผิดกฎหมายแต่ก็ต้องมีช่วงเวลาเช่นพวกปาโป่งปาเป้าสอยดาวเล่นได้ตามงานประจำปีเท่านั้นแต่การพนันแบบที่ต้องใช้ไพ่ที่เป็นสำรับแบบไพ่มาเล่นเช่นพวกไพ่ป๊อกต่างๆไพ่ดัมมี่ยังเป็นการพนันที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับดังนั้นการพกพาไพ่จึงพกได้ไม่เกิน120ใบแล้ว120ใบคือเท่าไหร่จำนวนไพ่มาตรฐาน1สำรับมีอยู่52ใบเท่ากับว่าถ้าคุณมีไว้ในครอบครองขณะที่ตัวอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะมีไว้ที่บ้านไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเอากลับมาเกิน2สำรับอาจถูกปรับและติดคุกได้ถึง10ปีนะครับฟังอาจจะดูเกินจริงแต่นี่คือมาตรการการควบคุมการพนันของประเทศนี้ที่มีมานานหลายทศวรรษแล้วครับบางทีไปเที่ยวไหนแล้วอยากซื้อไพ่เป็นของที่ระลึกกลับมาก็อย่าให้เกิน2สำรับนะครับสิงคโปร์ห้ามเคี้ยวหมักฝรั่งจริงเหรออันที่จริงแค่เคี้ยวน่ะไม่ผิดแต่ถ้าคายทิ้งในที่สาธารณะไม่ว่าจะลงพื้นเอาไปแปะไว้ตรงโน้นตรงนี้ซึ่งถ้าถูกจับได้ปรับสูงถึง 1,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือราวๆ 25,000 บาทเลยนะครับและยิ่งถ้านำมาขายหรือแม้กระทั่งแค่เอามาแจกกันฟรีๆก็มีโทษปรับสูงสุดที่ 100,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือราวๆ 2,500,000 บาทอึ้งกันไปเลยเหมือนกันครับเรื่องแค่นี้สำหรับประเทศอื่นอาจจะเฉยๆแต่นี่คือมาตรการการควบคุมความสะอาดของประเทศนี้เพราะรัฐบาลไม่อยากเสียเงินมาเพื่อทำความสะอาดคราบพวกนี้และที่สำคัญเคยมีเหตุการณ์ที่คนแปะหมากฝรั่งติดกับประตู MRT ทำให้ระบบปิดไม่สนิททำให้รถไฟฟ้าหยุดชะงักระบบไม่สามารถเดินรถได้และติดขัดทั้งสายมาแล้วครับเยอรมนีห้ามรถหมดน้ำมันบนถนนออโตบานที่ประเทศเยอรมนีนี้ขับรถขึ้นบนทางด่วนออโตบานหากรถคุณหยุดจอดเพราะน้ำมันหมดผิดกฎหมายนะครับงานจะเข้าทันทีเมื่อตำรวจมาถึงความเร็วเราคงเคยเห็นคลิปรถซูเปอร์คาร์มากมายวิ่งที่ความเร็ว 2-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่อยๆที่ถนนออโตบานนี้เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นทางด่วนที่ไม่มีการจำกัดความเร็วดังนั้นรถจะวิ่งเร็วมากถ้าเราจอดรถเพราะน้ำมันหมดหรือไม่หมดก็ตามตำรวจจะถือว่าจงใจสร้างความเสี่ยงบนถนนทางด่วนถึงแม้เราจะไม่ตั้งใจก็ตามจะโดนปรับตั้งแต่ 30-70 ยูโรถ้าจอดสั้นๆไม่กี่นาทีแล้วตำรวจมาเจอซะก่อนซึ่งถ้าจอดยาวอาจจะมีโทษถึงถูกพักใบขับขี่สูงสุด6เดือนและถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะรถของเราที่จอดนี้จะเข้าข่ายอาญาจะมีโทษจำคุกถึง5ปีอีกด้วยโหดเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นต้นเหตุอินเดียมีกฎหมายหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เผลอไปทำผิดหรือเกี่ยวข้องแต่เห็นว่ามันแปลกเหมือนกันคือขอทานห้ามน่าสงสารเกินไปนี่ไม่ใช่มุกนะครับแต่คือกฎหมายจริงๆที่ยังใช้ในโลกใบนี้ของอินเดียที่รัฐกุจราตมุมไบเดลีและอีกหลายรัฐมีการห้ามขอทานด้วยท่าทางที่ให้น่าสงสารเกินไปกฎหมายที่รัฐนี้อนุญาตให้ขอทานได้ถ้าไม่แสดงออกทางร่างกายจนรบกวนจิตใจสาธารณะเช่นนอนกับพื้นกรีดร้องหรือแสดงบาดแผลน่าสยดสยองเกินไปเพราะมันเท่ากับผิดกฎหมายครับโทษคือจับปรับหรือจับขังในสถานฟื้นฟูผู้เร่ร่อนตั้งแต่1ปีถึง3ปีมาตรการนี้คือป้องกันไม่ให้คนแสดงพฤติกรรมขอทานโชว์จนดูน่าสงสารเกินควรส่วนถ้ามีคนจ้างวานให้ขอทานก็มีโทษจำคุก1-3 ปีแต่ติดในคุกไม่ใช่สถานฟื้นฟูกฎหมายนี้มันแปลกมากตรงที่จะขอทานก็ต้องเรียบร้อยหน่อยนะครับก่อนจบขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง What People Say ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ